ในโลกที่ทุกสิ่งอาจทำนายได้ด้วยเทคโนโลยีกลับมีนักวาดการ์ตูนชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งที่กลายเป็นปรากฏการณ์ด้วยความสามารถพิเศษในการทำนายเหตุการณ์สำคัญของโลกผ่านความฝันเรียวทัสึกิหรือที่ชาวญี่ปุ่นเรียกขานกันว่าบาบาวังกาแห่งญี่ปุ่นเธอมีชื่อเสียงจากความแม่นยำของคำทำนายที่น่าขนลุกกับเหตุการณ์ร้ายแรงหลายครั้งโดยเฉพาะการทำนายแผ่นดินไหวและสึนามิครั้งใหญ่ในปี 2011 ล่วงหน้ากว่า 12 ปี และล่าสุดในปี 2025 นี้คำทำนายใหม่ของเธอเกี่ยวกับสึนามิมหันตภัยที่จะเกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคมทำให้ทั้งประเทศญี่ปุ่นและโลกต้องหันมาจับตาด้วยความกังวลคำทำนายครั้งนี้จะเป็นจริงอย่างที่ผ่านมาหรือไม่และเราควรตีความปรากฏการณ์นี้อย่างไรติดตามปริศนาและความลึกลับของผู้หญิงคนนี้ในบาบาวังกาแห่งญี่ปุ่นและคำทำนายสึนามิครั้งใหญ่ปี 2025 กันครับสมองที่มีสุขภาพสมบูรณ์และพร้อมรับองค์ความรู้ใหม่ๆเป็นปัจจัยสำคัญในการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยคุณประโยชน์จากกรดไขมันโอเมก้า 3 อย่าง Clarity Omega 3 Norway Daily น้ำมันปลาที่คิดค้นสูตรและผลิตในนอร์เวย์ประเทศที่เป็นที่ยอมรับในระดับโลกด้านมาตรฐานการผลิตน้ำมันปลาศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมของแบรนด์ที่ผมไว้ใจได้ที่ clarity.asia/abdulchannel หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ1. จุดเริ่มต้นของเรียวทัสึกิเรียวทัสึกิเกิดในวันที่ 2 ธันวาคม ค.ศ. 1954 ที่จังหวัดคานางาวะประเทศญี่ปุ่นก่อนที่จะย้ายมาอาศัยอยู่ที่เมืองโยโกฮาม่าในปัจจุบันเธอเริ่มต้นอาชีพนักวาดการ์ตูนในปี 1975 โดยเปิดตัวผลงานครั้งแรกในนิตยสารมันลี่ปรินเซสของหนังสือพิมพ์อากิตะโชเทนตลอดทศวรรษที่ 1970 และ 1980 ผลงานการ์ตูนของเธอครอบคลุมหลากหลายเรื่องราวตั้งแต่ Watercolor Aviation Letter The Tar with Taj Mahal ไปจนถึง Jewel Story ซึ่งล้วนแสดงถึงจินตนาการและความสร้างสรรค์ของเธอในฐานะนักวาดการ์ตูนคนหนึ่งจุดหักเหของชีวิตเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน ปี 1976 เมื่อเธอฝันเห็นเฟรดดี้ เมอร์คิวรีนักร้องนำวงควีนเสียชีวิตอย่างกระทันหันโดยนิสัยที่ชอบจดบันทึกความฝันเธอจึงได้วาดภาพดังกล่าวลงไปในไดอารี่ของตัวเองและเมื่อเวลาผ่านไป 15 ปีตรงกับวันที่ 24 พฤศจิกายน ปี 1991 เฟรดดี้ เมอร์คิวรีเสียชีวิตจริงด้วยโรคเอดส์ซึ่งตรงกับวันที่ปรากฏในความฝันของเธอเมื่อ 15 ปีก่อนเหตุการณ์นี้ทำให้เธอเริ่มให้ความสำคัญกับความฝันของตัวเองมากยิ่งขึ้น 2. คำทำนายที่เป็นจริงนอกจากการทำนายการเสียชีวิตของเฟรดดี้ เมอร์คิวรีแล้วทัสึกิยังทำนายเหตุการณ์เกี่ยวกับเจ้าหญิงไดอาน่าได้ในวันที่ 31 สิงหาคม ปี 1992 เธอฝันเห็นภาพตัวเองอยู่ในพระราชวังแห่งหนึ่งในยุโรปที่มีทางเดินยาวซึ่งปลายทางเดินมีภาพวาดของผู้หญิงผมบรอนซ์อุ้มเด็กทารกพร้อมคำว่าไดอาน่าเขียนกำกับ5 ปีต่อมาในวันที่ 31 สิงหาคม ปี 1997 ซึ่งเป็นวันเดียวกันกับที่เธอฝันเจ้าหญิงไดอาน่าเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ซึ่งแม้ในความฝันเมื่อ 5 ปีก่อนจะไม่ได้มีสัญญาณว่าเจ้าหญิงไดอาน่าจะเสียชีวิตแต่วันที่เธอฝันและวันที่เจ้าหญิงไดอาน่าเสียชีวิตกลับเป็นวันเดียวกันอย่างน่าประหลาดใจเธอยังมีความฝันเกี่ยวกับภัยพิบัติทางธรรมชาติโดยในปี 1995 เธอทำนายเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่โกเบซึ่งเกิดขึ้นจริงและฆ่าชีวิตผู้คนมากกว่า 6,000 คนแต่คำทำนายที่สร้างความน่าทึ่งที่สุดก็คือการทำนายเหตุการณ์แผ่นดินไหวและสึนามิครั้งใหญ่ในญี่ปุ่นเมื่อปี 2011 ด้วยการเขียนบนปกหนังสือว่ามหันตภัยจะเกิดขึ้นในเดือนมีนาคมปี 2011 ในหนังสือที่ตีพิมพ์ตั้งแต่ปี 1999 และเมื่อวันที่ 11 มีนาคมปี 2011 ก็ได้เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวและสึนามิครั้งใหญ่ที่ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตกว่า 15,500 คนและยังก่อให้เกิดวิกฤตนิวเคลียร์ที่โรงไฟฟ้าฟุกุชิมะอีกด้วย 3. หนังสืออนาคตที่ฉันเห็นและชื่อเสียงที่กลับมาในเดือนกรกฎาคมปี 1999 ทัสึกิได้รวบรวมความฝันที่บันทึกไว้ตั้งแต่ปี 1994 ถึง 1998 มาเขียนเป็นหนังสือการ์ตูนชื่ออนาคตที่ฉันเห็นตีพิมพ์โดยสำนักพิมพ์อาซาฮิโซโนราม่าหนังสือเล่มนี้รวบรวมการ์ตูนที่เคยตีพิมพ์ในนิตยสารเรื่องน่ากลัวที่เกิดขึ้นจริง
และประสบการณ์สยองหลังจากตีพิมพ์หนังสือเล่มนี้ทัตสึกิก็ตัดสินใจเลิกอาชีพนักวาดการ์ตูนในปีเดียวกันทำให้เธอหายไปจากวงการและไม่มีผลงานใหม่ออกมาอีกจนกระทั่งเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวและสึนามิใหญ่ในปี 2011 ผู้คนย้อนกลับไปสนใจหนังสือของเธอและพบว่าเธอเคยทำนายเหตุการณ์นี้ไว้แล้วความน่าทึ่งของคำทำนายทำให้ชื่อเสียงของเธอกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งแม้ว่าเธอจะหายไปจากวงการการ์ตูนมามากกว่า 10 ปี 4. หนังสือฉบับสมบูรณ์และคำทำนายใหม่หลังจากเงียบหายไปเป็นเวลากว่า 22 ปีในเดือนตุลาคมปี 2021 ทัตสึกิได้กลับมาอีกครั้งด้วยการตีพิมพ์อนาคตที่ฉันเห็นฉบับสมบูรณ์โดยสำนักพิมพ์อาสึกะชินชาหนังสือฉบับนี้รวมเนื้อหาจากฉบับเดิมพร้อมเพิ่มเติมคำอธิบายและคำทำนายใหม่ๆซึ่งได้รับความนิยมเป็นอย่างมากมียอดขายทะลุ 700,000 เล่มและติดอันดับหนังสือขายดีอันดับที่ 10 ประจำปี 2022 ตามการจัดอันดับของนิปปอนชุปปันฮันไบอย่างไรก็ตามในปี 2021 ปีเดียวกันก็เกิดเหตุการณ์ที่มีคนแอบอ้างเป็นทัตสึกิให้สัมภาษณ์กับสื่อญี่ปุ่นเช่นนิตยสารมูและนิตยสาร Friday โดยการสัมภาษณ์เหล่านี้เป็นการสัมภาษณ์ผ่านทางอีเมลและผู้แอบอ้างได้ทำนายว่าภูเขาไฟฟูจิจะระเบิดในวันที่ 20 สิงหาคมปี 2021 ซึ่งไม่ได้เกิดขึ้นจริงและเหตุการณ์นี้ทำให้เกิดความสับสนและส่งผลต่อความน่าเชื่อถือของคำทำนายที่แท้จริงของทัตสึกิด้วย 5. คำทำนายสึนามิครั้งใหญ่กรกฎาคมปี 2025 ในหนังสือฉบับสมบูรณ์ทัตสึกิได้เปิดเผยคำทำนายใหม่ที่น่าสะพรึงกลัวนั่นคือการเกิดสึนามิขนาดใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 5 กรกฎาคมปี 2025 เวลา 5:00 ตามคำทำนายเหตุการณ์จะเริ่มจากการระเบิดใต้ทะเลบริเวณทางใต้ของญี่ปุ่นโดยเธอเห็นทะเลเดือดเหมือนมีฟองอากาศขนาดใหญ่พุ่งขึ้นมาจากท้องทะเลทัตสึกิได้วาดภาพความฝันของเธอแบ่งเป็น3ส่วนแรกเกี่ยวกับเปลือกโลกใต้ทะเลที่สั่นสะเทือนมีฟองอากาศขนาดใหญ่ผุดขึ้นมาพร้อมมังกรยักษ์2ตัวอยู่ข้างๆส่วนที่2เป็นภาพคลื่นสึนามิพุ่งเข้าหาแผ่นดินซึ่งจะท่วม1 ใน 3ของประเทศญี่ปุ่นและส่วนที่3เป็นตัวอักษรภาษาญี่ปุ่นขนาดใหญ่เขียนว่าโปรดอพยพด่วนศูนย์กลางของสึนามิจะอยู่ในพื้นที่รูปเพชรที่เชื่อมระหว่างญี่ปุ่นไต้หวันอินโดนีเซียและหมู่เกาะมาเรนาตอนเหนือทัตสึกิได้ระบุว่าคลื่นสึนามิที่จะเกิดขึ้นนี้จะมีขนาดใหญ่กว่าเหตุการณ์ในปี 2011 ถึง 3 เท่าเธอยังเน้นย้ำในหนังสือว่าความฝันเกี่ยวกับสึนามิที่เธอเห็นนี้ไม่ใช่เหตุการณ์ในปี 2011 ที่เกิดขึ้นไปแล้วแต่เป็นเหตุการณ์ในอนาคตที่จะเกิดขึ้นในปี 2025 6. มุมมองทางวิทยาศาสตร์นักวิทยาศาสตร์ญี่ปุ่นได้เตือนถึงความเป็นไปได้ที่จะเกิดแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ในร่องนันไกซึ่งเป็นร่องลึกใต้มหาสมุทรที่ทอดยาวตั้งแต่นอกชายฝั่งจังหวัดชิซุโอกะไปจนถึงจังหวัดมิยาซากิในเดือนมกราคมปี 2025 คณะกรรมการวิจัยแผ่นดินไหวของรัฐบาลญี่ปุ่นได้เพิ่มความน่าจะเป็นที่จะเกิดแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ระดับแมกนิจูด 8-9 ในร่องนันไกภายใน 30 ปีข้างหน้าจาก 70% ถึง 80% เป็นประมาณ 80%ร่องนันไกมีประวัติการเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ทุก 100-200 ปี โดยครั้งล่าสุดนั้นเกิดขึ้นในปี 1944 แมกนิจูด 7.9 ทางฝั่งตะวันออกของร่องและในปี 1946 แมกนิจูด 8.0 ทางฝั่งตะวันตกรายงานล่าสุดของคณะทำงานสภาบริหารจัดการภัยพิบัติกลางของรัฐบาลญี่ปุ่นประมาณการว่าหากเกิดแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ในร่องนันไกจะมีผู้เสียชีวิตประมาณ 298,000 คนและมีผู้เสียชีวิตทางอ้อมจากภัยพิบัติอีก 26,000 ถึง 52,000 คนความเสียหายทางเศรษฐกิจจะอยู่ที่ประมาณ292 ล้านเยนพื้นที่ที่จะถูกน้ำท่วมจากคลื่นสึนามิสูง3 เมตรขึ้นไปซึ่งสามารถพัดพาผู้คนและเป็นอันตรายต่อชีวิตจะครอบคลุมพื้นที่ตั้งแต่จังหวัดฟุกุชิมะถึงโอกินาวะโดยพื้นที่ที่เสี่ยงจะถูกน้ำท่วมจะรวมแล้วประมาณ 115,150 เฮกตาร์หรือประมาณ 1,151.5 ตารางกิโลเมตรซึ่งมากกว่าการประมาณการครั้งก่อนถึง 30%คลื่นสึนามิที่สูงที่สุดนั้นคาดว่าจะสูงถึง34 เมตรซึ่งจะพัดถล่มเมืองคุโรชิโอะและโทชาชิมิสุในจังหวัดโคจิ 7. การวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือรูปแบบการทำนายของทัตสึกิมีความน่าสนใจอย่างยิ่งเหตุการณ์ที่เธอฝันมักจะเกิดขึ้นจริงหลังจากเวลาผ่านไป5, 10
หรือ15 ปีและในบางกรณีเหตุการณ์ยังเกิดขึ้นในวันเดียวกันกับที่เธอฝันอีกด้วยเช่นกรณีของเฟรดดี้เมอร์คิวรี24 พฤศจิกายนและเจ้าหญิงไดอาน่า31 สิงหาคมความแม่นยำของคำทำนายในอดีตทำให้หลายคนให้ความสำคัญกับคำทำนายล่าสุดของเธออย่างไรก็ตามมีข้อสังเกตว่าไม่ใช่ทุกความฝันของเธอจะเกิดขึ้นจริงตามที่ทำนายไว้และบางกรณีก็มีปีที่เกิดเหตุการณ์คลาดเคลื่อนไปจากที่ทำนายซึ่งเป็นเรื่องปกติสำหรับการทำนายไม่ว่าจะมาจากแหล่งใดนอกจากนี้ทัตสึกิยังทำนายเกี่ยวกับไวรัสใหม่ที่จะปรากฏโดยจะถึงจุดสูงสุดในเดือนเมษายนปี 2020 ซึ่งได้รับการตีความว่าเป็นการทำนายการระบาดของโควิด -19 ที่น่าสนใจคือเธอยังทำนายว่าไวรัสนี้จะหายไปแต่จะกลับมาอีกครั้งในอีกประมาณ 10 ปีต่อมาซึ่งจะตรงกับช่วงปี 2030 การทำนายที่หลากหลายแบบนี้สร้างความน่าเชื่อถือในบางองค์ประกอบในขณะเดียวกันก็ยังมีคำถามเกิดขึ้นเกี่ยวกับเกณฑ์ในการคัดเลือกเหตุการณ์ที่จะทำนายซึ่งเพราะเหตุใดทำไมบางครั้งเป็นเรื่องคนดังบางครั้งเป็นเรื่องโรคระบาดและบางครั้งก็เป็นเรื่องภัยพิบัติ 8. การเตรียมความพร้อมและท่าทีของสังคมแม้ว่านักวิทยาศาสตร์จะปฏิเสธหลักฐานที่เป็นรูปธรรมว่าจะเกิดสึนามิในปี 2025 ตามคำทำนายของทัตสึกิแต่พวกเขาก็ยอมรับว่าญี่ปุ่นมีความเสี่ยงสูงต่อภัยพิบัติเนื่องจากตั้งอยู่ในวงแหวนไฟแปซิฟิกที่มีกิจกรรมทางธรณีวิทยาสูงโดยเฉพาะบริเวณร่องนันไกรัฐบาลญี่ปุ่นได้เตรียมความพร้อมโดยการเสริมความแข็งแรงของอาคารและพัฒนาระบบป้องกันน้ำท่วมแต่ผู้เชี่ยวชาญเตือนว่าความพยายามเหล่านี้จะช่วยลดจำนวนผู้เสียชีวิตได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นคำทำนายเกี่ยวกับหายนะในเดือนกรกฎาคมปี 2025 เริ่มส่งผลกระทบต่อแผนการท่องเที่ยวในฤดูร้อนของญี่ปุ่นเนื่องจากคำทำนายระบุวันที่แน่ชัดนักท่องเที่ยวบางส่วนจึงเลี่ยงที่จะเดินทางไปญี่ปุ่นในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมปี 2025 โดยเฉพาะในพื้นที่ชายฝั่งที่อาจได้รับผลกระทบสะท้อนให้เห็นถึงอิทธิพลของคำทำนายต่อพฤติกรรมของผู้คนและเศรษฐกิจของประเทศปรากฏการณ์เรียวทัตสึกินั้นสะท้อนให้เห็นถึงความสนใจของมนุษย์ที่มีต่อการทำนายอนาคตและความต้องการที่จะรู้ล่วงหน้าเกี่ยวกับภัยพิบัติเพื่อเตรียมความพร้อมในขณะที่วิทยาศาสตร์อาจไม่สามารถยืนยันความแม่นยำของคำทำนายเหล่านี้ได้ไม่ว่าคำทำนายจะเป็นจริงหรือไม่สิ่งสำคัญคือการเตรียมความพร้อมสำหรับภัยพิบัติที่อาจเกิดขึ้นสร้างความตระหนักรู้และพัฒนาระบบเตือนภัยที่มีประสิทธิภาพในท้ายที่สุดเรื่องราวของเรียวทัตสึกิอาจจะเป็นแค่การเตือนให้เราตระหนักถึงความไม่แน่นอนของธรรมชาติและความสำคัญของการเตรียมพร้อมอยู่เสมอเพราะการเตรียมพร้อมก็อาจจะเป็นสิ่งเดียวที่มนุษย์สามารถที่จะทำก่อนได้และควรทำเป็นอย่างยิ่งอยู่แล้วครับ